2. วันุปถชาดกว่าด้วยการบำเพ็ญความเพียรเหมือนขุดหาน้ำกลางทะเลทรายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภพ่อค้าเดินทางกลางทะเลทรายขุดหาน้ำได้ด้วยความเพียรเปรียบเทียบกับมุนีผู้ทำความเพียรย่อมได้รับความสงบใจตรัสพระคาถาว่า 2. ชนทั้งหลายผู้ไม่เกียจคร้านขุดภาคพื้นหนทางกลางทะเลทรายได้พบน้ำที่กลางทะเลทรายอันราบเรียบฉันใดมุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลังไม่เกียจคร้านพึงประสบความสงบใจฉันนั้นวันุปถชาดกที่2จบ